บนโซเชียลแชร์คลิปการทดสอบชิปป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากโทรศัพท์มือถือช่วยลดผลกระทบต่อสุขภาพได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ด้านวิศวกรรมโทรคมนาคมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับคลิปที่แชร์กันนี้จริงเหรอครับตามการทดลองนี้เป็นจริงทุกประการเพียงแต่ว่าภาพไม่ตรงปกคำบรรยายไม่ตรงกับสิ่งที่นำเสนอซึ่งอาจจะทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าใช้สติกเกอร์นี้จะช่วยลดสนามแม่เหล็กได้ในคลิปเป็นการนำเครื่องวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปจ่อแถวเตาไมโครเวฟจอทีวีและมีเสียงเตือนดังขึ้นจากนั้นทันทีที่นำมือถือซึ่งแปะแผ่นชิปที่เขาขายนี้ไปกั้นปรากฏว่าเครื่องวัดหยุดร้องทันทีแต่อาจารย์บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ได้บ่งชี้ถึงประสิทธิภาพของแผ่นชิปสามเหลี่ยมนั้นเลยถ้าอยากทดลองผมแนะนำว่าให้ใช้เครื่องมือวัดกับเครื่องโทรศัพท์ที่ไม่ติดสติกเกอร์นี้ได้ครับงั้นเรามาลองพิสูจน์กันเลยแค่ไม่กี่วันกับราคาไม่กี่ร้อยบาทผมก็ได้เครื่องวัดแบบเดียวกับคลิปนี้มาเขียนที่กล่องว่าเป็นเครื่องวัดรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าผู้มือเขียนว่ามันสามารถวัดความถี่ช่วง50 เฮิรตซ์ถึง 2,000 เมกะเฮิรตซ์อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกตัวสร้างขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้วัดได้ทั่วไปแหละฮะทีวีหม้อหุงข้าวตู้เย็นแม้กระทั่งไฟบ้านเราก็มีความถี่50 เฮิรตซ์มีหน้าล่ะครับเอาไปแตะเครื่องใช้ไฟฟ้าไหนก็ดังไปหมดแม้แต่หลอดไฟสายไฟหรือสวิตช์ไฟก็ยังดังดังนั้นการที่เครื่องนี้ร้องเตือนก็คงไม่ได้หมายถึงอันตรายถ้าเกิดเราบอกว่าร้องแล้วเราเป็นอันตรายเนี่ยบ้านนั้นอาจจะต้องไม่ใช้ไฟฟ้าเอาละครับถึงเวลาทดสอบเราจะลองเอามือถือธรรมดาที่ไม่ต้องติดชิปอะไรทั้งนั้นมาวางกั้นดูผลปรากฏว่าสัญญาณก็เงียบเหมือนกับในคลิปลองอีกเครื่องก็เงียบโทรศัพท์มือถือมาบังแนวทางของสนามแม่เหล็กก็จะบังขึ้นไม่สามารถส่งมาถึงเครื่องมือวัดได้และยิ่งกว่านั้นลองเอาแก้วน้ำโลหะอลูมิเนียมอลลอยมากั้นก็เงียบเหมือนกันโดยไม่ต้องมีชิปหรือสติ๊กเกอร์นั่นเลยอันนี้มันลดลงจากวัสดุโลหะที่ประกอบอยู่ภายในโทรศัพท์ไม่ได้ลดจากผลโดยตรงของสติ๊กเกอร์นี้นะครับแม้การทดลองไม่ยืนยันประสิทธิภาพแต่ถ้าสมมุติว่าแผ่นชิปนั้นจะกั้นคลื่นได้จริงๆแหละครับต้องมีส่วนผสมของโลหะมากพอสมควรแต่เอาไปติดที่ฝาด้านนอกตรรกะมันดูแปลกๆติดจากด้านนอกแล้วกันด้านในได้เนี่ยไม่เป็นความจริงครับเขายังเตือนว่าคลื่นมือถือที่รบกวนสมองคือคลื่น ELF MF เป็นย่านความถี่ต่ำมากๆความยาวคลื่นตั้งแต่ 100,000 กิโลเมตรถึง 10,000 กิโลเมตรเป็นไปได้ยากมากที่จะส่งผลกระทบต่อร่างกาย ELF เนี่ยเริ่มต้นที่3ถึง30 เฮิรตซ์เครื่องมือในคลิปวิดีโอเนี่ยไม่สามารถวัดความถี่นี้ได้เพราะว่าเริ่มต้นที่50 เฮิรตซ์อาจารย์ชี้ว่าจริงๆคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจโดยรอบตัวเราเนี่ยมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ทั่วไปหลากหลายย่านความถี่มากแสงแดดก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งเหมือนกันทุกๆประเทศก็จะมีหน่วยงานในการควบคุมการแพร่กระจายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ออกมาซึ่งอยู่บนมาตรฐานที่ไม่เกิดอันตรายแต่ถ้าใครยังกังวลใจในการใช้มือถืออาจารย์แนะนำดังนี้ครับแค่นำโทรศัพท์ห่างออกจากศีรษะเราค่าพลังงานที่ถูกดูดกลืนเข้าไปในเนื้อเยื่อสมองเราเนี่ยก็จะลดตามไปด้วยแนะนำให้ใช้ตัว Small Talk ให้โทรศัพท์เนี่ยอยู่ห่างจากศีรษะเรามากที่สุดเท่าที่คุณสะดวกก็จะลดผลกระทบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่กังวลกันได้แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ควรแชร์ต่อครับก็อาจจะทำให้เกิดความหลงเชื่อเข้าใจผิดคนขายสินค้าอาจจะเขียนจะอ้างอะไรก็ได้เพราะเป้าหมายคืออาจจะแค่เงินของเราเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ร่วมทำให้สังคมน่าอยู่แชร์แต่เรื่องจริงนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์